ครับผมโตโร่โคมัสึกับโคมัสึกันดั้มชาแนลในส่วนซีรีส์ของกันพลาบ้านๆวันนี้จะพาท่านผู้ชมมารีวิวตัวของกันพลา RG เป็น Ashtray Red Frame ครับผมตัวนี้นี่เป็น RG ตัวแรกที่ผมทำการต่อขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีจุดเสียที่มือใหม่มักจะต่อแล้วเกิดผิดพลาดยังไงบ้างนี่ RG Ashtray Red Frameอันนี้ผมมักจะต่อเสร็จแล้วมันก็จะเก็บคู่มือไว้ในกล่องจะพับฝากล่องเป็นในลักษณะนี้เก็บไว้มันอารมณ์คล้ายๆกับแผ่นอะไรนะแผ่นเสียงแผ่นเสียงนะครับในฝากล่องมีแสงสะท้อนด้วยนี่เป็นกล่อง RG นะครับ Gundam Ashtray Red Frame อันนี้ส่วนของในส่วน2ซีรีส์ Gundam Seed นี่ Gundam Seed ข้างหน้าข้างหลังเดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันขออนุญาตแกะก่อนคู่มือเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของรูปเล่มเป็นเล่มไม่ใช่เป็นแผ่นพับนะครับก็จะเป็นมีสีมีส่วนที่บอกก็หน้าที่จะบอกดีเทลของตัวดีคอลที่จะติดตัวนี้เป็น Realistic Decal จะมีแค่เป็นฟลอยด์สติ๊กเกอร์เฉพาะส่วนที่เป็นของดวงตาเท่านั้นกับเป็นส่วนที่เป็นของสีเขียวเป็นแสงสีเขียวแล้วก็จะมีจุดหนึ่งที่เป็นส่วนของตามข้อพับที่เป็นฟลอยด์สะท้อนแสงสีแดงครับเดี๋ยวเรามาดูตัวของการพากเลยดีกว่าครับตัวของ Ashtray RG ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับลองดูจุดขยับก่อนละกันนี่แขนมือหมุนได้ค่อนข้างจะหนืดทีเดียวก็ดีนะครับหนืดแน่นจัดท่าได้ตามใจชอบจะมีส่วนที่เป็นหัวไหล่เหมือนจะติดส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นชิ้นตรงครอบหัวไหล่ตรงนี้ครับทำให้มันอาจจะติดขยับยกชูได้ไม่สุดเท่าไหร่แต่สำหรับข้อต่อส่วนอื่นๆข้อพับแขนศอกโอเคตอนนี้กันลองดูสิตัวโค้งงอได้ไม่มากเท่าไหร่บิดนี่ปกติ360ขาส่วนที่ขาข้อพับจะพับได้ไม่เขาเรียกว่าไม่แนบกับส่วนของต้นขาก็จะอยู่ประมาณ90องศานะครับพับดังนั้นในท่าคุกเข่ามันอาจจะทำแล้วจัดโพซิชันยากสักหน่อยส่วนของเข่ากับส่วนของปลายเท้าเนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่ไม่ติดพื้น
ว้นิดนึงอย่างเงี้ยเรามาดูในรายละเอียดของตัวพลาสติก RG X-Ray นี่เป็นตัวแรกของผมที่ผมตัดสินใจซื้อมาต่อจะพบว่ารายละเอียดของตัวพลาสติกนี่ต่อครั้งแรกมาก็ค่อนข้างจะมึนอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดเส้นผมจะมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยประกอบในส่วนของที่จะมาเจอกับตัวโครงก็ดีหรือเป็นส่วนที่ประกบกันเองก็ดีมันค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ความละเอียดของ RG น่าจะเป็นทุกตัวแหละครับมันละเอียดมากในการต่อยิ่งละเอียดมากก็ยิ่งเล็กมากก็จะมีการหลุดหล่นหายหักแล้วต้องมีการเสริมในพาร์ทบางพาร์ทสำหรับดีคอร์มาดูชัดเลยเรียลลิสติกดีคอร์ใน X-Ray ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างจะเยอะแทบจะมีในส่วนของทุกชิ้นของทุกพาร์ทของตัวกันพลาเลยนะครับส่วนที่เป็นฟอยล์นี่ฟอยล์สีแดงบางคนไม่ชอบตัวของเรลิสิกดีคอร์นี่บางคนก็เปลี่ยนเป็นดีคอร์น้ำเพราะบางว่ามันสวยกว่าโอเคนี่เป็นส่วนของฟอยล์นอกจากที่เห็นเนี่ยก็จะมีพาร์ทส่วนต่างๆที่เหลืออยู่ที่ผมไม่ได้ต่อเข้าไปก็จะมีส่วนเป็นของตัวมือในลักษณะของกลางออกอันนี้ก็สวยดีเป็นมือส่วนที่กำอยู่แล้วก็อันนี้เป็นมือกลไกก็จะขยับได้แต่ว่าการขยับได้ของ RG ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อด้อยตรงที่ว่ามันไม่มีแรงหนืดไม่มีแรงฝืดในการจะจับจะลังอุปกรณ์ต่างๆอาวุธต่างๆที่เราจะถือดังนั้นผมเองก็ตัดสินใจไม่ใส่ลงไปก็จะมีส่วนของดอกลาบแล้วก็เป็นบีนซอสแล้วก็เป็นซุปเป็นอุปกรณ์ของตัว RG X-Ray เรฟเฟรมก็มีประมาณนี้ครับต่อไปเราก็จะมาดูจุดเสียหรือข้อบกพร่องใน X-Ray ตัวนี้ของผมว่าผมได้ทำอะไรผิดพลาดลงไปบ้างแล้วก็ได้แก้ไขปรับปรุงอะไรไปบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับตัวแรกของผมนี้นะครับชี้ดูก่อนจุดที่1ก็คือขูดเป็นคุยอยู่อันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือกาวร้อนจุดที่1เนาะจุดที่2นี่ตัวของดาบจะมีส่วนของตัวที่รองขั้นระหว่างส่วนที่จับกับส่วนที่เป็นของตัวคมดาบอยู่ทำไมมันเป็นสีดำที่เป็นสีดำเพราะว่าตัวกาวร้อนนั่นแหละมันทะลักแล้วก็มันล้นไปโดนส่วนของที่เป็นพลาสติกดังนั้นส่วนของพลาสติกจริงๆเนี่ยควรจะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้แต่เมื่อโดนกาวแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นสีขาวขุ่นๆผมก็เลยใช้ตัวของมาร์กเกอร์สีดำนี่แหละระบายทับหมดเลยใช่แล้วเนี่ยครับจุดที่3อาจจะไม่เห็นจะเป็นจุดของ
ที่ซ่อนอยู่ข้างในจะเป็นเห็นกาวไหมครับมีกาวเลอะอยู่ก็เป็นกาวทะลักเหมือนกันจุดที่4สำหรับตัว Beam Rifle จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นรูปนี้หรอกครับมันเป็นอย่างนี้นี่มันหักแล้วก็สังเกตดูก็จะมีกาวอีกกาวร้อนติดอยู่ที่ปลายซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าจะต้องการที่จะแก้ไขตรงนี้ก็คงต้องขัดแล้วก็ทำสีใหม่หลายๆจุดที่ผมว่ามันเนี่ยจะพบว่าเป็นเรื่องของกาวร้อนทั้งนั้นทำไมถึงเป็นลักษณะของกาวร้อนเพราะว่ามือใหม่บางหลายๆท่านแหละครับที่เพิ่งเริ่มต่อใหม่มาใจร้อนดังนั้นส่วนที่เปราะบางไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นข้อต่อส่วนที่เป็นจุดเชื่อมแล้วก็ส่วนที่เป็นชิ้นบางๆเล็กๆพวกเนี้ยมันจะมีการหักมีการแตกง่ายก็วิธีแก้ไขก็คือใช้กาวร้อนแต่กาวร้อนที่ว่าเนี่ยบางครั้งการใช้โดยการเอากาวร้อนมาเทลงบนผิวที่สัมผัสโดยตรงหรือเอากาวร้อนลักษณะของการยาไปตามขอบแล้วก็เอาชิ้นส่วนมาประกบกันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปริมาณของกาวร้อนที่มากเกินไปจะทำให้ตัวของชิ้นงานที่หลังจากประกบแล้วนั้นมีกาวเรียกว่าปลิ้นออกมาเล็ดออกมาส่วนกาวที่ล้นออกมาเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าไม่สามารถใช้วัสดุตัวไหนปาดออกไม่ว่าจะเป็นปาดออกหรือจะเกลี่ยออกเพราะว่ากาวร้อนนี่กินพลาสติกไปแล้วมันก็แห้งเร็วมากก็มีวิธีเดียวคือการขัดและทำสีใหม่ทีนี้สำหรับคนที่ต้องการหลีกเลี่ยงในส่วนของกาวร้อนที่จะเลอะออกมาเนี่ยเราสามารถทำยังไงได้บ้างผมแนะนำให้นำตัวกาวร้อนเนี่ยเทลงบนภาชนะรองหรืออาจจะเป็นวัสดุรองก่อนแล้วเราก็เอาตัวของชิ้นงานคอยซับจิ้มลงไปหรือเราจะเอากาวร้อนทาลงบนคอตตอนบัดไม่ใช่สิก้านคอตตอนบัดที่เราไม่ใช้ตัวปลายคอตตอนบัดแล้วหลังจากนั้นที่กาวร้อนติดอยู่บนวัสดุของเราแล้วเนี่ยหลังจากนั้นที่กาวร้อนติดอยู่บนก้านคอตตอนบัดแล้วเนี่ยเราจึงเอาคอตตอนบัดนั่นแหละค่อยๆแตะเพราะว่ากาวร้อนใช้เพียงนิดเดียวก็อยู่เราอาจจะต้องเผื่อพื้นที่สำหรับเวลาประกบแล้วก็มันไหลออกไปข้างๆด้วยแค่นี้ปัญหาของกาวร้อนที่เป็นกาวล้นก็จะหมดลงประสบการณ์ของตัวแรกเนี่ยก็จะให้ผมระมัดระวังมากขึ้นแก้ไขหรือปรับปรุงที่สาเหตุของปัญหาก็คือเรื่องของการบิดหักแตกพลาสติกเปลี่ยนสีต่างๆที่จะเป็นที่มาของการแก้ไขหรือเสริมพาร์ทต่างๆเนี่ยเราจะจบปัญหานี้ลงด้วยความระมัดระวังของเราเองนะครับก็ปัญหานอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการติดดีคอลที่เป็นเรียลลิสติกดีคอลจะพบว่าเล็กมากในบางส่วนของสติ๊กเกอร์หรือดีคอลเนี่ยที่ขอบจะเห็นว่าของผมเนี่ยในตัวนี้จะมีเหมือนกับเป็นเพเยอไม่เรียบแทบจะทุกชิ้นกรณีที่ติดบนชิ้นส่วนที่เป็นพื้นสีขาวน่าจะมีปัญหาแต่ถ้าติดบนพื้นสีดำจะเห็นชัดเลยเกิดจากอะไรเกิดจากการที่เราลอกดีคอลออกจากตัวของแผงดีคอลโดยที่ไม่ระมัดระวังอาจจะใช้เล็บใช้คัตเตอร์ขูดออกให้มันหลุดที่ขอบก่อนดังนั้นเราก็จะเอาตัวแหนบดึงตามมาทีหลังซึ่งขั้นตอนนี้ก็ขอให้ระวังด้วยครับเพราะว่าหลังจากที่ตัวขอบของดีคอลเนี่ยโดนขูดหรือทำให้เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างทำให้วัสดุตรงขอบเนี่ยเสียไปแล้วเนี่ยมันจะติดลงบนชิ้นงานไม่ได้เรียบหรือไม่ได้สนิทอย่างที่เราต้องการนัก
ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะใช้ตัวของเคลียร์ด้านพ่นทับลงแล้วเนี่ยถ้าสังเกตดูใกล้ๆเนี่ยก็ยังเห็นขอบที่ปลายอยู่ดีมันไม่ใช่เป็นลักษณะของฟองอากาศที่เกิดขึ้นแต่มันเป็นลักษณะของตัวดีคอเองที่ไม่เรียบไม่ทราบจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยครับไม่เรียบไม่เสมอกันนี่ก็เช่นกันอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังเพราะว่าดีคอหรือลิสิกดีคอนี่เมื่อแกะแล้วถ้าเสียไม่ค่อยมีสแปร์พาร์ทเท่าไหร่จะมีเฉพาะตัวดีคอที่เป็นอันเล็กๆอย่างนี้หรือที่เป็นเส้นเป็นขีดหรือเป็นตัวอักษรบางอย่างมีแต่ถ้าเป็นส่วนของส่วนโค้งส่วนเข้ารูปต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีตัวของดีคอสแปร์ครับนี่ต้องระวังกันหน่อยสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราจะมาปิดกันด้วยถ้าโพสท่าสวยๆในมุม360องศาของกันพลา S-Tray ตัวนี้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ดูแล้วคิดว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ประทับใจแล้วก็อยากจะให้มีการรีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเอพิโซดต่อไปครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ